ข้าวมันไก่เฮียงี้35 บาทพิกัดเทอร์มินอลพระราม3ข้าวหอมนุ่มไก่ย่างหนังกรอบเนื้อนุ่มน้ำจิ้มเข้มข้นแซ่บๆน้ำซุปร้อนๆอร่อยเลยค่ะเราสั่งกันมาจานนึงนะคะน้ำซุปร้อนๆไก่ย่างนุ่มๆน้ำจิ้มแซ่บๆทานแล้วนะคะเอาน้ำจิ้มราดที่ตรงเนื้อไก่เลยนะคะตักกินกับข้าวหอมๆอร่อยสุดๆเลยค่ะ